มาฟังกันต่อค่ะว่าหลักสูตรการออกแบบชีวิตที่เกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารของบิลกับเดฟนั้นจะเป็นยังไงกับบทตัวอย่างคู่มือการออกแบบชีวิตด้วยดีไซน์ Thinking เขียนโดยบีเบอร์เน็ตและเดฟอีวานแปลโดยเมย์ศรีพัฒนาสกุลบทตัวอย่างโดยพิจิอิEP ที่ 3หลังจากเริ่มต้นมื้อกลางวันไป5 นาทีเราก็ได้ข้อตกลงพวกเราตัดสินใจว่าจะร่วมมือกันพัฒนาวิชาใหม่ขึ้นมาที่สแตนฟอร์ดเป็นวิชาที่เชื่อมโยงกระบวนการคิดเชิงออกแบบเข้ากับการออกแบบชีวิตหลังเรียนจบมหาวิทยาลัยโดยจะเริ่มสอนให้นักศึกษาสาขาการออกแบบก่อนและถ้าไปได้ดีก็จะเปิดสอนให้นักศึกษาสาขาอื่นๆต่อไปวิชานี้กลายเป็นหนึ่งในวิชาเลือกยอดนิยมที่สแตนฟอร์ดเมื่อมีคนถามว่าพวกเราทำอะไรที่สแตนฟอร์ดบางครั้งเราจะตอบด้วยคำตอบที่เราบรรจงคิดมาอย่างดีว่าพวกเราเปิดหลักสูตรวิชาเรียนที่สแตนฟอร์ดเป็นวิชาที่ประยุกต์ใช้หลักการออกแบบนวัตกรรมโดยกระบวนการคิดเชิงออกแบบเพื่อช่วยนักศึกษาออกแบบชีวิตตัวเองระหว่างที่เรียนอยู่หรือหลังเรียนจบแน่นอนว่าพอได้ฟังคำอธิบายนี้ทุกคนก็จะตอบว่าเยี่ยมไปเลยว่าแต่มันคืออะไรนะแล้วเราก็มักจะตอบว่าเราสอนนักศึกษาให้ใช้หลักการออกแบบเพื่อหาคำตอบว่าพวกเขาอยากทำอะไรหลังเรียนจบแล้วแทบทุกคนก็จะตอบว่าโอ้โหขอเรียนด้วยได้ไหมเป็นเวลาหลายปีที่พวกเราต้องตอบปฏิเสธอย่างน้อยก็ในกรณีของคนที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในนักศึกษากว่า 16,000 คนของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแต่ตอนนี้จะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปเรา2 คนได้เริ่มจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปออกแบบชีวิตคุณเองให้ทุกคนเข้าร่วมได้นอกจากนี้เราจะได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนที่ไม่ได้เรียนในสแตนฟอร์ดแต่สนใจอยากมีชีวิตที่ออกแบบมาอย่างดีแต่คุณต้องยินดีที่จะตั้งคำถามกับตัวเองซึ่งเป็นคำถามที่ยากเอาการนักออกแบบชอบคำถามเช่นเดียวกับโดนัลด์เฝ้าถามตัวเองหน้ากระจกทุกคืนว่าฉันใช้ชีวิตแบบนี้เป็นเพื่ออะไรมีคนจำนวนไม่น้อยที่คลุ่นคิดหาคำตอบของคำถามดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานหรือความหมายและเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราจะหางานที่เราชอบโดยถึงขั้นหลงรักได้อย่างไรเราจะสร้างอาชีพที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีได้อย่างไรเราจะหาสมดุลระหว่างอาชีพและครอบครัวได้อย่างไรเราจะเปลี่ยนโลกได้อย่างไรเราจะหุ่นดีเซ็กซี่และร่ำรวยล้นฟ้าได้อย่างไรเรา2 คนช่วยหาคำตอบให้คำถามเหล่านี้ได้ยกเว้นคำถามข้อสุดท้ายเราทุกคนต่างเคยเจอคำถามทำนองว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนี่เป็นคำถามพื้นฐานในชีวิตของทุกคนไม่ว่าเราจะอายุ15หรือ50ก็ตามนักออกแบบชอบคำถามแต่ที่ชอบมากกว่าคือการตั้งคำถามเพื่อปรับมุมมองการตั้งคำถามเพื่อปรับมุมมองเป็นหนึ่งในหลักคิดสำคัญของนักออกแบบนวัตกรรมชั้นยอดหลายอย่างรอบตัวเรานั้นเกิดขึ้นได้เพราะเรารู้จักปรับมุมมองในกระบวนการคิดเชิงออกแบบเรามักพูดเสมอว่าอย่าเริ่มต้นจากปัญหาแต่ให้เริ่มจากคนเริ่มจากพยายามเข้าใจผู้คนเมื่อเข้าใจคนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆเราก็จะตีโจทย์ได้ถูกต้องระดมสมองหาไอเดียแล้วเริ่มทดลองทำตัวต้นแบบเพื่อค้นหาว่ามีอะไรบ้างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับปัญหานั้นวิธีการเช่นนี้ทำให้เราได้ปรับมุมมองหรือที่บางครั้งเรียกว่าการเปลี่ยนทิศทางการปรับมุมมองเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับปัญหานั้นแก้ไขมุมมองของตนก่อนจะเริ่มคบคิดและสร้างตัวต้นแบบขึ้นใหม่อีกครั้งคุณอาจเริ่มต้นโดยคิดว่ากำลังออกแบบผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งในวงเล็บเช่นกาแฟสูตรใหม่หรือเครื่องชงกาแฟแบบใหม่ก่อนจะปรับมุมมองเมื่อคุณตระหนักว่าแท้จริงแล้วคุณกำลังออกแบบประสบการณ์ใหม่ในการกินกาแฟในวงเล็บเช่นร้านกาแฟ Starbucks
หรือเมื่อคุณพยายามแก้ปัญหาความยากจนคุณเลิกให้เงินกู้กับชนชั้นร่ำรวยในประเทศหนึ่งในวงเล็บเหมือนที่ธนาคารโลกทำแต่เริ่มให้เงินกู้กับคนยากจนที่ขัดสนเกินกว่าจะจ่ายคืนไหวในวงเล็บเช่นโครงการสินเชื่อรายย่อยและธนาคารกลามีหรือเมื่อทีมนักวิจัยของ Apple คิดค้น iPad ขึ้นมาก็นับว่าพวกเขาได้ปรับเปลี่ยนมุมมองที่ผู้คนมีต่อคอมพิวเตอร์พกพาไปอย่างสิ้นเชิงในการออกแบบชีวิตเราต้องคอยปรับแนวคิดอยู่เสมอแนวคิดสำคัญที่สุดที่จำเป็นต้องปรับคือความจริงที่ว่าเราไม่สามารถวางแผนชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้และชีวิตนั้นไม่ได้มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวซึ่งนับว่าเป็นเรื่องดีชีวิตมีหลายรูปแบบทุกแบบล้วนเต็มไปด้วยความหวังต่อโลกความจริงอันสร้างสรรค์ที่เผยตัวต่อหน้าเราและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีค่าชีวิตไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นประสบการณ์ความสนุกในชีวิตเกิดขึ้นเมื่อเราได้ออกแบบและเพลิดเพลินกับประสบการณ์นั้นๆเราอาจปรับมุมมองจากคำถามเดิมๆอย่างโตขึ้นอยากเป็นอะไรไปสู่คำถามที่ว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไปเป็นคนแบบใดเพราะชีวิตคือการเติบโตและเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่หยุดนิ่งไม่ได้มีเป้าหมายที่ตายตัวไม่ใช่แค่ตอบคำถามข้อเดียวแล้วจะคลี่คลายทุกสิ่งไม่มีใครรู้ได้อย่างแท้จริงว่าตัวเองอยากเป็นอะไรแม้แต่คนที่เลือกแล้วว่าจะประกอบอาชีพหมอทนายความหรือวิศวกรสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงทิศทางคร่าวๆบนเส้นทางชีวิตเท่านั้นเราทุกคนจะเจอคำถามรออยู่ในทุกย่างก้าวระหว่างทางสิ่งที่เราทุกคนต้องการคือกระบวนการออกแบบเพื่อค้นหาว่าเราต้องการอะไรอยากเติบโตเป็นคนแบบไหนและทำอย่างไรจึงจะสามารถสร้างชีวิตที่เรารักได้ยินดีต้อนรับสู่การออกแบบชีวิตการออกแบบชีวิตคือคำตอบเป็นวิธีการที่จะช่วยให้แอลเลนหางานประจำที่ไม่ตรงกับสาขาที่เรียนได้เป็นหนทางที่จะช่วยให้จานีนก้าวออกจากชีวิตที่ควรมีไปสู่ชีวิตที่เธอต้องการและเป็นสิ่งที่จะช่วยให้โดนัลค้นพบคำตอบของคำถามที่รบกวนจิตใจทุกคืนนักออกแบบคือกลุ่มคนที่จินตนาการถึงสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นและหาทางสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อให้โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงคุณสามารถใช้กระบวนการออกแบบกับชีวิตของตัวเองคุณสามารถจินตนาการถึงอาชีพหรือชีวิตในแบบที่ยังไม่เคยมีและหาทางทำให้อนาคตที่นั้นเป็นจริงขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ต่างไปจากเดิมถ้าชีวิตของคุณนั้นสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วการออกแบบชีวิตอาจทำให้ชีวิตที่เป็นอยู่ดียิ่งขึ้นไปอีกเมื่อคุณคิดอย่างนักออกแบบเมื่อคุณกล้าตั้งคำถามเมื่อคุณค้นพบว่าจริงๆแล้วชีวิตคือการออกแบบสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อนั้นชีวิตของคุณจะมีแสงสีเปล่งประกายอย่างที่เราอาจไม่เคยคิดฝันในกรณีที่คุณชอบแสงสีเปล่งประกายนะครับเพราะถึงอย่างไรทุกอย่างก็คือสิ่งที่คุณออกแบบเองคิดอย่างนักออกแบบก่อนที่จะออกแบบชีวิตได้นั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะคิดอย่างนักออกแบบเราจะอธิบายวิธีการง่ายๆที่จะทำเช่นนี้ได้แต่ก่อนหน้านั้นมีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจนั่นคือนักออกแบบไม่คิดไปข้างหน้าแต่พวกเขาสร้างหนทางเพื่อมุ่งไปข้างหน้าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรนะหรือก็หมายความว่าคุณจะไม่เอาแต่คิดถึงเรื่องราวเพ้อฝันมากมายที่ไม่สัมพันธ์กับโลกแห่งความเป็นจริงหรือไม่สัมพันธ์กับตัวคุณจริงๆแต่คุณจะลงมือสร้างสิ่งต่างๆในวงเล็บซึ่งเราเรียกว่าต้นแบบทดลองสิ่งนั้นสิ่งนี้และสนุกไปกับกระบวนการคิดเชิงออกแบบนั้นเกี่ยวข้องกับทัศนคติง่ายๆหนังสือเล่มนี้จะสอนทัศนคติที่สำคัญเหล่านี้รวมไปถึงวิธีที่จะนำทัศนคติเหล่านี้มาใช้ออกแบบชีวิตทัศนคติสำคัญ5ประการที่คุณจะได้เรียนรู้เพื่อนำไปใช้ออกแบบชีวิตได้แก่ความสงสัยใคร่รู้ความกระตือรือร้นที่จะลงมือทำการปรับมุมมองความเข้าใจในกระบวนการและการร่วมมือกันอย่างลึกซึ้งทั้งหมดนี้คือเครื่องมือในการออกแบบของคุณ
และด้วยเครื่องมือเหล่านี้คุณสามารถสร้างได้ทุกอย่างรวมไปถึงชีวิตที่คุณรักจบลงไปสำหรับบทตัวอย่างคร่าวๆของหนังสืออีก1 เล่มนะคะใครสนใจหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ไปลงลึกกันได้ค่ะหากคุณชอบฟังบทตัวอย่างโดยไม่ต้องอ่านแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดกับบทตัวอย่างของหนังสือเล่มถัดไปค่ะและพบกันกับบทตัวอย่างคร่าวๆของหนังสือเล่มหน้าสวัสดีค่ะ